นี้ตรงกับวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2564 นำบรรยากาศน้ำตกในกะล่าบริเวณฮอตชู หรือว่าน้ำตกเกือกม้าซึ่งเมื่อคืนนี้โดนพายุหิมะถล่มทั้งคืนเลยวันนี้ก็เป็นอีกบรรยากาศหนึ่งที่สวยงามมีคนมาเดินเล่นซึ่งก็ไม่มากเดินชมความงามตอนนี้เขาปิดบริเวณนี้ไม่ให้คนลงไปภาพที่สวยงามคนมาชมเยอะจะเห็นว่าบางส่วนของน้ำตกกลายเป็นหิมะขาวโพลนก็สวยงามดีแบบนี้อีกบรรยากาศหนึ่งรอบๆก็ต้นไม้กลายเป็นสีขาวฝั่งนู้นเป็นฝั่งแคนาดาให้ไปดูน้ำในน้ำตกคล้ายๆวุ้นก็สวยงามไปอีกอย่างหนึ่งน้ำในแม่น้ำกลายเป็นวุ้นนะแต่เป็นวุ้นน้ำแข็งวุ้นหิมะ
สถานที่ท่องเที่ยวโดนหิมะกลบอากาศวันนี้เย็น-4 -5บริเวณน้ำตกแองกาลาเจ้าหน้าที่มาดูแลความสะอาดเทสลานั่งอยู่คนเดียวคงหนาวแย่ลุงฝั่งโน้นอันนี้เป็นอเมริกันฟอร์